วันนี้ลมแรงมากเลยครับ20เท่าไหร่นะ29เหรอวันนี้29 พฤศจิกายน 62ครับห้วยปืนครับโอ้ลมจากน้ำห้วยปืนครับวันนี้เช้าวันนี้ลมแรงมากๆเลย